The Peak Towers ไอคอนิกบนเขาพระตำหนักชมวิวทะเลแบบ 360 องศาสุดลูกหูลูกตาที่ซึ่งความหรูหราและความสงบมาบรรจบกันอย่างลงตัวบนทำเลที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งในพัทยามาดูกันค่ะว่าคอนโดสูง 31 ชั้นแห่งนี้จะมอบความอบอุ่นสงบและวิวทะเลสวยๆให้คุณได้ยังไงบ้างในราคาสุด Exclusive เริ่มต้นเพียง 1.79 ล้านบาทถือว่าคุ้มค่ามากสำหรับโลเคชั่นแบบนี้ถ้าคุณกำลังมองหาคอนโดที่เงียบสงบอยู่ไม่ไกลจากความคึกคืนของพัทยาแถมยังเห็นวิวทะเลจากทุกห้องเชื่อว่าคุณจะต้องหลงรักที่นี่แน่นอนค่ะและนี่คือไฮไลท์ของที่นี่ดาดฟ้าที่เปิดรับวิวทะเลทั้งฝั่งจอมเทียนและฝั่งพัทยาได้แบบ 360 องศาสระว่ายน้ำอินฟินิตี้ที่ดาดฟ้าจะทำให้คุณรู้สึกราวกับลอยอยู่ท่ามกลางทะเลสีฟ้าที่เป็นส่วนตัวเหมาะกับวันพักผ่อนสบายๆหรือจะนั่งชมพระอาทิตย์ตกก็โรแมนติกสุดๆเลยค่ะThe Peak Towers ตั้งอยู่บนเขาพระตำหนักหนึ่งในทำเลที่ดีที่สุดของพัทยาคุณสามารถเดินไปโคซี่บีชได้ใช้เวลาเพียงไม่กี่นาทีอีกทั้งยังใกล้ร้านอาหารและคาเฟ่ชื่อดังอีกมากมายเช่น The Sky Gallery The Chocolate Factory และแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมท่าเรือแหลมบาลีไฮและ Walking Street เรียกได้ว่าเป็นทำเลที่ตอบโจทย์ครบทั้งความสะดวกและไลฟ์สไตล์รวมอยู่ในโลเคชั่นเดียวกันเลยค่ะตึกที่ตั้งตระหง่านอย่างมีเอกลักษณ์บนเขาพระตำหนักนี้ถูกออกแบบโดย High Holding คุณจะได้สัมผัสถึงความปราณีตตั้งแต่ก้าวแรกเมื่อก้าวผ่านประตูเข้ามาจะเจอล็อบบี้ขนาดใหญ่ที่ตกแต่งอย่างมีรสนิยมทันสมัยบรรยากาศอันแสนอบอุ่นที่รอต้อนรับทุกคนปลอดภัยพร้อมระบบรักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมงและลิฟต์ความเร็วสูงสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ไม่ว่าจะเป็นสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ถึง2สระด้วยกันห้องฟิตเนสที่ใหญ่อุปกรณ์ครบซาวน่าและมุมพักผ่อนต่างๆที่ออกแบบมาเพื่อเติมเต็มทุกวันของคุณแต่สิ่งที่พิเศษที่สุดก็คือทุกห้องของเรามองเห็นทะเลทุกห้องไม่ว่าจะนั่งเล่นในห้องหรือนั่งจิบกาแฟที่ริมระเบียงคุณก็สามารถชมวิวทะเลได้ทุกวันแบบไม่มีเบื่อเลยค่ะภายในห้องพักออกแบบอย่างพิถีพิถันห้องขนาดใหญ่กว้างขวางเพื่อการใช้ชีวิตที่ลงตัวที่สุดThe Peak Towers ไม่ใช่แค่คอนโดเท่านั้นแต่มันคือไลฟ์สไตล์ที่เหนือระดับจะพักอยู่เองก็ได้ความสงบสะดวกสบายจะลงทุนปล่อยเช่าก็คุ้มค่ามากๆเพราะวิวแบบนี้ในราคาแบบนี้หายากแล้วนะคะราคาเริ่มต้นเพียง 1.79 ล้านบาทรีบหน่อยนะคะห้องมีจำนวนจำกัดถ้าเพื่อนๆสนใจอยากชมห้องจริงวิวจริงหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถโทรหรือเข้ามาที่เว็บไซต์ thepeaktowerpattaya.com ได้เลยนะคะ